เครื่องชาร์จรถไฟฟ้าโทนี่แพทริกโดนแดดโดนฝนได้หรือไม่ตัวตู้ของโทนี่แพทริกถูกออกแบบให้มีซีลกันน้ำอยู่แล้วในระดับ IP65 ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีผลกระทบอะไรกับตัวเครื่องเพราะสามารถกันแดดกันฝนได้แน่นอนแต่ทั้งนี้ควรจะมีหลังคาสำหรับเครื่องชาร์จเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของเครื่องจากปกติ 5-10 ปีแต่ถ้ามีหลังคาให้น้องเขาอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะ Tony Patrick, bring innovations to life.